ค่ะวันนี้จะมาชวนทำชีสเค้กญี่ปุ่นรสช็อกโกแลตค่ะชีสเค้กนุ่มๆเด้งๆทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะก็ให้เราทำการแยกไข่แดงและไข่ขาวค่ะโดยจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน3ฟองค่ะถ้าเพื่อนๆไม่มีไข่ไก่เบอร์2ก็อาจจะใช้เป็นเบอร์1ได้ค่ะต่อไปค่ะนำชีสมาใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้นะคะใช้ชีสจำนวน100 กรัมค่ะแล้วก็คนด้วยตะกร้อมือหรือไม้พายนะคะให้ชีสมีความนุ่มแล้วก็อ่อนตัวลงค่ะพอคนชีสได้ที่แล้วนะคะเราก็ใส่เนยลงไปค่ะใช้เป็นเนยสดจืดนะคะจำนวน35 กรัมค่ะแล้วก็คนชีสและเนยให้อ่อนนุ่มแล้วก็เข้ากันดีนะคะใครจะใช้เป็นตะกร้อมือหรือว่าใช้ไม้พายก็ได้นะคะแล้วแต่ความถนัดค่ะต่อไปค่ะนำนมสดจำนวน100 กรัมไปเวฟในไมโครเวฟนะคะให้มีความอุ่นค่ะแล้วก็มาเทใส่ลงไปในส่วนผสมของชีสและเนยที่เราทำไว้นะคะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่ไข่แดงค่ะจะใส่ทีละ1 ฟองหรือว่าจะใส่ไปทีเดียว3 ฟองเลยก็ได้นะคะจะใส่ทีละ1 ฟองนะคะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะอย่าลืมเลือกใช้ไข่ไก่สดใหม่นะคะเค้กของเราจะได้ไม่คาวค่ะหลังจากใส่ไข่จนหมดแล้วก็คนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปก็ใส่กลิ่นวานิลาค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะต่อไปก็ให้เราทำการใส่แป้งค่ะใส่แป้งเค้กแป้งข้าวโพดผงโกโก้แล้วก็เกลือนะคะลงบนที่ร่อนค่ะจากนั้นก็ร่อนส่วนผสมของแป้งลงไปในส่วนผสมได้เลยค่ะพอร่อนแป้งเสร็จแล้วนะคะก็ให้ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนจนส่วนผสมไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะแล้วก็ได้ส่วนผสมที่มีเนื้อเนียนค่ะหลังจากนั้นค่ะเพื่อให้ได้ส่วนผสมที่มีเนื้อเนียนนะคะเราจะนำส่วนผสมนี้ไปกรองอีกครั้งหนึ่งค่ะเทส่วนผสมทั้งหมดผ่านตะแกรงนะคะแล้วก็พักไว้ค่ะจากนั้นค่ะเราจะไปตีไข่ขาวกันนะคะไข่ขาวที่เราแยกไว้ในขั้นตอนแรกนะคะตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยค่ะจากนั้นก็ใส่น้ำมะนาวลงไปเสร็จแล้วก็ต่อด้วยน้ำตาลทรายนะคะโดยให้เราแบ่งน้ำตาลทรายออกเป็น3 ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็อาจจะให้ห่างกันสักประมาณ20 วิค่ะในการตีไข่ขาวก็จะใช้ความเร็วระดับปานกลางนะคะตีจนกระทั่งไข่ขาวเนี่ยมีสีขาวนวลแล้วก็ตั้งยอดอ่อนค่ะพอได้ยอดอ่อนประมาณนี้แล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำประมาณ30 วิเพื่อตัดอากาศค่ะต่อไปเราก็จะนำไข่ขาวที่ตีได้นะคะไปผสมกับส่วนผสมที่เราทำไว้ค่ะตักไข่ขาวส่วนหนึ่งนะคะไปใส่ในส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้ค่ะแล้วก็คนส่วนผสมของไข่แดงและไข่ขาวให้เข้ากันค่ะคนจนได้ส่วนผสมที่มีเนื้อเนียนนะคะจากนั้นค่ะก็ให้นำส่วนผสมที่ได้นี้นะคะเทกลับไปในไข่ขาวที่เหลือค่ะแล้วก็คนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะอาจจะใช้เป็นไม้พายหรือตะกร้อมือก็ได้นะคะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนค่ะคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะจนเป็นเนื้อเนียนค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์ค่ะใช้เป็นพิมพ์วงกลมนะคะขนาดประมาณ15 เซนค่ะปูกระดาษไขด้านล่างแล้วก็ด้านข้างนะคะแนะนำว่าให้ตัดกระดาษที่วางด้านข้างให้สูงกว่าพิมพ์เค้กประมาณ2 เซนนะคะจากนั้นก็เทส่วนผสมลงไปในพิมพ์เค้กทั้งหมดค่ะแล้วก็เขย่าแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศค่ะเราจะอบแบบรองน้ำร้อนนะคะใส่น้ำร้อนลงไปในถาดที่รองอบค่ะถ้ากลัวว่าน้ำจะซึมเข้าพิมพ์เค้กนะคะก็ให้ใช้กระดาษฟอยล์รองพิมพ์เค้กอีกชั้นหนึ่งค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ
อบด้วยไฟบนล่างนะคะ120องศานาน80นาทีค่ะแล้วก็อบต่อด้วยอุณหภูมิ180องศาอีก10นาทีเพื่อให้หน้าเค้กมีสีเข้มขึ้นนะคะโดยจะวางในชั้นล่างสุดของเตานะคะแต่ว่าระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะพอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะก็ให้เรานำเค้กออกจากถาดค่ะแล้วก็ดึงฟอยล์ที่หุ้มด้านล่างออกนะคะหลังจากนั้นค่ะก็จะนำออกจากพิมพ์เค้กในตอนที่เค้กยังร้อนเลยนะคะเพื่อให้เขาออกมาคลายร้อนค่ะแล้วก็ดึงกระดาษที่รองอบออกค่ะเนื้อเค้กจะได้เป็นแบบนุ่มๆเด้งๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะพักเขาไว้ให้เย็นนะคะแล้วก็จะมาชิมกันค่ะชีสเค้กญี่ปุ่นรสช็อกโกแลตสูตรนี้นะคะก็จะมีความนุ่มละมุนละลายในปากค่ะแล้วก็รสชาติไม่หวานมากนะคะรับรองว่าทานเพลินกันเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Easy Food by ชยาก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ